ปกติแล้วคือคนเห็นว่าพลอยแบบสามารถทำงานได้แบบหลายอย่างมากเลยไปเจอนู่นเจอนี่แต่จริงๆแล้วเวลาหลักของพลอยเลยคือเวลาที่พลอยอยู่กับตัวเองนะคะแล้วก็นั่งคิดงานนั่งทำงานกับตัวเองมันจะแจ่มใสกว่ามากเลยอ่ะคือพลอยไม่รู้ว่ายังไงแต่คือแบบมันจะมีประสิทธิภาพมากๆด้วยนะคะเวลาที่พลอยได้อยู่กับตัวเองนานๆเนาะสวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวในคลิปนี้นะคะพลอยจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะว่าปกติแล้วพลอยแบ่งเวลาในการทำงานยังไงบ้างนะคะแต่ละวันพลอยทำอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาเล่าให้ฟังแบบหมดเปลือกเลยนะคะเพราะว่าต่อเนื่องจากคลิป CEO Talk นะคะพลอยก็ได้รับฟีดแบ็กมาแบบดีมากหลายคนรีเควสต์มานะคะบอกว่าพลอยช่วยแบบแชร์เรื่องนู้นเรื่องนี้หน่อยนะคะพลอยก็เลยรู้สึกว่าแบบเดี๋ยวพลอยแบบว่ามาแชร์เรื่องนี้ละกันเรื่องการแบ่งเวลานะคะว่าพลอยอยากทำงานยังไงบ้างในแต่ละวันนะคะสำหรับการทำงานของพลอยเลยเนี่ยในแต่ละวันนะมันจะประมาณว่าปกติแล้วพลอยจะเป็นคนที่ไม่ตั้งนาฬิกาปลุกในการตื่นเนาะพลอยจะนอนประมาณตอน4 ทุ่ม5 ทุ่มหรือว่าเที่ยงคืนนะคะแบบไม่เกินประมาณนี้ยกเว้นวันที่พลอยมีอารมณ์แบบอยากจะคิดงานต่อหรือมันยังติดค้างอยู่พลอยก็จะทำงานยิงยาวไปเลยนะคะแล้วก็ก่อนที่จะนอนเนี่ยพลอยก็จะคิดกับตัวเองก่อนว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พลอยต้องทำอะไรบ้างนะคะเหมือนเป็นการซ้อมในใจว่าแบบเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันต้องทำแบบนี้นะคะเพื่อให้พรุ่งนี้มีประสิทธิภาพที่สุดตอนที่เราไปทำงานเนาะแล้วก็ปกติแล้วที่พลอยบอกว่าพลอยไม่ตั้งนาฬิกาปลุกนะคะเพราะว่าพลอยอยากให้การตื่นของพลอยเป็นธรรมชาติที่สุดคืออยากให้ร่างกายเขาตื่นเองแล้วก็สามารถนอนได้มากที่สุดเท่าที่แบบร่างกายจะนอนได้เนาะเพื่อที่จะตื่นขึ้นมาแล้วก็เฟรชแล้วก็ทำงานได้แบบมีประสิทธิภาพนะคะเพราะพลอยเชื่อเลยว่าแบบทุกครั้งที่พลอยตื่นมาโดยการที่นอนแบบเต็มที่อะค่ะคนนั้นพลอยจะอารมณ์ดีมากแล้วก็จะทำงานได้ดีมากเลยนะคะก็คือพลอยก็จะให้เวลาแล้วก็ให้ความสำคัญกับการนอนมากๆเลยนะคะหลังจากที่พลอยตื่นนอนมาแล้วนะคะสิ่งแรกที่พลอยทำเลยนะคะก็คืองัวเงีย ก็คือนอนกลิ้งไปกลิ้งมาบนเตียงนะคะเพราะว่าตอนนั้นคือแบบว่าร่างกายเราก็คือต้องปรับตัวก่อนเนาะแล้วก็คือจะดื่มน้ำนะคะแล้วก็พลอยก็จะเช็คมือถือเช็คในไลน์นะคะเช็คอีเมลนะคะว่ามีใครแท็กเรื่องงานอะไรมาไหมต้องรีบตอบอะไรบ้างไหมนะคะในไลน์พลอยในตอนเช้าก็คือจะแบบแอคทีฟมากเลยนะคะว่าแบบรีบตอบแล้วก็ให้คนนู้นคนนี้ทำงานนะคะในช่วงเช้าเนาะแล้วก็หลังจากที่พลอยตอบไลน์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพลอยก็จะมาทานข้าวนะคะเป็นอาหารเช้าเนาะก็คือปกติพลอยก็จะสั่งแบบว่า delivery มานะคะแล้วก็มานั่งทานข้าวตอนที่ระหว่างพลอยทานข้าวอยู่อะค่ะพลอยก็คือจะมีไม่มือถือสมุดโน้ตก็เป็นกระดานอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือช่วงเวลาที่ทานข้าวอยู่พลอยก็คือจะคิดงานไปด้วยนะคะเพราะว่ามันเหมือนตอนที่เราทานข้าวเราไม่ต้องแบบว่าโฟกัสในการทานข้าวมากใช่ไหมคะคือพลอยก็คือทานข้าวไปแล้วก็ช่วงเวลาตอนนั้นเราก็คิดงานแล้วว่าตรงนี้เราสามารถปรับปรุงอะไรได้หรือว่าเราสามารถแบบพัฒนางานตรงไหนอะไรได้นะคะก็คือในช่วงเช้าพลอยจะเป็นให้เวลากับการคิดงานทั้งหมดเลยจนถึงประมาณเที่ยงเนาะคือที่พลอยเคยบอกไปในคลิปก่อนๆแล้วปกติพลอยจะนัดการเจอคนนะคะในช่วงบ่ายเพราะว่าช่วงเช้าพลอยอยากให้เวลากับตัวเองนะคะเพราะว่าในการที่พลอยให้เวลากับตัวเองกับพลอยทำงานมันจะมีประสิทธิภาพมากๆเลยเพราะว่าตอนเช้าเรายังไม่ได้เจอคนใช่ไหมคะยังไม่ได้เจอแบบเรื่องวุ่นวายยังไม่ได้ออกไปข้างนอกยังไม่ต้องเจอรถติดยังไม่ต้องเจอแบบฝุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยคือตื่นมาด้วยความแจ่มใสอยู่อย่างเงี้ยค่ะคือพลอยก็จะนั่งทำงานในช่วงเช้านะคะคิดงานออกแบบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือจะทำในช่วงเช้าแล้วก็ตอนช่วงบ่ายนะคะปกติแล้วพลอยก็จะมีนัดกับลูกค้านะคะมีนัดกับเพื่อนนะคะมีนัดกับพาร์ทเนอร์นะคะนัดต่างๆของพลอยจะไปอยู่ช่วงบ่ายหมดเลยนะคะแต่ว่าพลอยค่ะไม่ได้นัดในทุกวันนะคะคือพลอยจะพยายามไม่นัดติดต่อกันนะคะเพราะว่าพลอยอยากให้มีเวลากับตัวเองเยอะๆปกติแล้วคือคนเห็นว่าพลอยแบบสามารถทำงานได้แบบหลายอย่างมากเลยไปเจอนู่นเจอนี่แต่จริงๆแล้วเวลาหลักของพลอยเลยคือเวลาที่พลอยอยู่กับตัวเองนะคะแล้วก็นั่งคิดงานนั่งทำงานกับตัวเองมันจะแจ่มใสกว่ามากเลยอะคือพลอยไม่รู้ว่ายังไงแต่คือแบบมันจะมีประสิทธิภาพมากๆด้วยนะคะเวลาที่พลอยได้อยู่กับตัวเองนานๆเนาะคือเวลาที่เราออกไปเจอคนหรือเวลาที่ได้พูดคุยกับคนอย่างเงี้ยคือไม่ใช่ไม่ดีนะคะคือดีมากๆมันจะเปิดมุมมองของเราเนาะคือพลอยก็จะได้เจอคนนู้นคนนี้แบบได้พูดคุยเรื่องใหม่ๆได้แลกเปลี่ยน
ลี่ยนอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะงานที่มันจะเร็วที่สุดอะคือตอนที่พลอยมาทำกับตัวเองแล้วก็สั่งงานกระจายงานไปเนาะช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่แบบทุกอย่างมันไปได้เร็วมากๆเลยนะคะเพราะว่าสมมุติว่าพลอยสั่งงานแค่คนเดียวใช่ไหมคะแบบตัวพลอยเป็นคนสั่งงานเนาะแล้วก็คือทุกคนกระจายงานทำในเวลาเดียวกันนะคือมันจะไปได้เร็วมากๆเลยพลอยก็จะรู้แล้วว่าคนงานนี้คนนี้ต้องทำงานนี้คนนี้จะเก่งงานนี้พลอยก็จะแบ่งกระจายงานพลอยจะเป็นคนที่กระจายงานคือพลอยรู้สึกว่าทักษะหนึ่งของพลอยคือการกระจายงานนะคะคือพลอยจะไม่ให้งานไปสุ่มอยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่งหรือว่าพลอยจะรู้เลยว่าคนนี้เก่งเรื่องอะไรนะคะก็คือให้เขาทำเนาะเพราะว่าเขาจะสามารถทำได้เร็วแล้วก็งานจะออกมาดีมากๆเลยนะคะคือพลอยก็จะกระจายงานเนาะให้กับทุกคนนะคะสำหรับเวลาที่พลอยประชุมหรืออะไรเสร็จแล้วนะคะคือพลอยก็จะแบ่งเวลานะคะเป็นเวลาให้กับครอบครัวแล้วก็เป็นเวลาให้กับเพื่อนนะคะคือทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะพลอยแบบว่ามีเพื่อนสนิทนะคะคือเนมเนาะก็คือทำงานกับพลอยด้วยคือพลอยก็จะแบบว่าเจอเนมบ่อยมากคุยกับเนมบ่อยมากนะคะคือพลอยรู้สึกว่าเนมเป็นเหมือนแบบอีกคนนึงในครอบครัวพลอยเลยพลอยก็คือจะใช้เวลาร่วมด้วยเยอะมากๆถ้าเกิดว่าไม่ได้เจอกันก็จะโทรคุยกันหรืออะไรอย่างนี้นะคะซึ่งเวลากับครอบครัวของพลอยอีกอย่างก็คือครอบครัวของพลอยจริงๆเลยป๊าน้องสาวม้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะโทรคุยกันนะคะซึ่งเวลาที่พลอยเจอเรื่องอะไรมาบ้างเนี่ยก็คือจะโทรเป็นอัปเดตนะคะว่าแบบมีอะไรบ้างเกิดขึ้นกับชีวิตพลอยนะคะเพราะว่าพลอยก็อยู่ที่กรุงเทพคนเดียวใช่ไหมคะก็คือเวลาหลักพลอยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะมีให้กับการทำงาน คืองานเยอะมากๆแต่ว่าพลอยจะบอกว่าพลอยไม่ได้รู้สึกว่าการทำงานจะมาขัดแย้งหรือว่าจะมาบั่นทอนการใช้ชีวิตของพลอยเลยนะคะเพราะว่าพลอยทำงานก็เหมือนพลอยใช้ชีวิตไปด้วยคือทุกคนนึกออกไหมคือพลอยไม่มีเวลาเข้างานออกงานคือพลอยสามารถคิดงานได้ตลอดเวลาแล้วพลอยก็รู้สึกแฮปปี้เวลาที่พลอยแบบได้ทำงานเหมือนแบบพลอยได้ใช้ชีวิตของพลอยไปด้วยเลยเหมือนแบบเกิดมาเพื่อทำงานอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็ต้องมีเวลากับครอบครัวแล้วก็มีเวลากับเพื่อนด้วยประมาณนี้นะคะเรื่องของการทำงานของพลอยเนาะพลอยก็จะใช้เวลากับการทำงานกับเพื่อนกับครอบครัวเป็นหลักเลยนะคะแล้วก็อันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญของพลอยมากเลยคืออันนี้ถ้าแบ่งมองไปภาพรวมนะคะเรื่องของการแบ่งเวลาในการทำงานของพลอยเนาะคือปกติแล้วค่ะคือพลอยที่เห็นว่าพลอยเดินทางเยอะมากๆเลยนะคะพลอยจะบอกเคล็ดลับของการเดินทางให้เลยนะคะคือปกติแล้วถ้าพลอยอยู่ในไทยไม่ว่าจังหวัดใดก็ตามพลอยจะไม่สามารถปล่อยวางเรื่องงานได้ค่ะทุกคนคือพลอยจะรู้ว่าแบบพลอยยังสามารถทำงานได้อยู่เพราะว่าพลอยแบบติดต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาไทม์โซนมันยังเป็นแบบเรื่องเดียวกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะคือพลอยก็จะให้เวลากับเป็นใช้ชีวิตไปด้วยทำงานไปด้วยตลอดเวลาเลยเนาะคือค่อนข้างตลอดเวลาตั้งแต่เช้าตื่นนอนมาจนถึงแบบจะเข้านอนก็คือจะเป็นเรื่องงานครอบครัวแล้วก็เพื่อนนะคะแต่เวลาที่พลอยเดินทางต่างประเทศทุกคนคือพลอยจะทิ้งทุกอย่างแบบว่าทิ้งจริงๆคือพลอยจะค่อนข้างแบบดูมือถือน้อยมากจะแบบว่าใช้เวลาแล้วก็พลอยก็จะซึมซับบรรยากาศรอบตัวนะคะซึ่งแบบว่าเวลาตอนนั้นถือเป็นเวลาแบบ quality time ของพลอยมากเลยเพราะว่าเวลาที่เราเดินทางต่างประเทศคือทั้งอากาศด้วยก็แตกต่างกัน time zone ก็ต่างกันใช่ไหมคะคือพลอยไม่ต้องกังวลว่าโอเคตอนนี้คือมันกี่โมงแล้วหรืออะไรเงี้ยคือพลอยจะลืมทุกอย่างไปเลยแล้วพลอยก็จะแบบว่าโอเคพลอยจะใช้เวลาอยู่ตรงนั้นมันเลยเหมือนเป็นการเทคเบรกพลอยจากการทำงานซึ่งทุกคนคงเห็นว่าแบบพลอยเที่ยวเยอะมากคือเที่ยวแบบทุกเดือนจริงๆแต่จริงๆทุกครั้งที่พลอยไปเที่ยวค่ะมันเหมือนแบบว่าเป็นเบรกไทม์ให้พลอยว่าโอเคเดี๋ยวฉันจะแบบไปพักนะแล้วก็พักจริงๆเพื่อซึมซับแล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมเรียนรู้อะไรสิ่งต่างๆเนาะก็คือพลอยจะจัดเวลาให้ตัวเองได้แบบเดินทางเนาะจริงๆพลอยไม่ค่อยอยากเรียกเที่ยวเลยเพราะเวลาพลอยไปคือพลอยไม่ได้ไปแบบสบายทุกครั้งบางครั้งโอเคไปตั้งใจไปสบายแต่ว่าหลายๆครั้งคือไปเพื่อที่จะไปเรียนรู้เนาะไปเรียนรู้แบบของจริงว่าทุกอย่างมันเป็นยังไงในช่วงเวลานั้นพลอยก็เลยบอกว่าการเดินทางในชีวิตของพลอยนะคะคือสำคัญมากๆเลยพลอยก็เลยจะจัดเวลาให้มีการเดินทางเยอะมากๆนะคะก็คือในทุกๆเดือนจะต้องมีแบบอย่างน้อย1ทริปนะคะที่แบบไปต่างประเทศเนาะซึ่งอันนี้นะคะก็คือเป็นภาพรวมในการแบ่งเวลาของพลอยเนาะว่าในแต่ละวันในแต่ละเดือนพลอยจัดสรรเวลาในการทำอะไรทำยังไงบ้างนะคะซึ่งเดี๋ยวในคลิปหน้าๆเอาอย่างนี้ละกันพลอยจะมาแชร์ให้ฟังนะคะว่าเวลาที่พลอยโฟกัสในการทำงานเนี่ยมันโฟกัสถึงขั้นไหนเนาะแล้วก็คือเราแบบว่าเป็นบรรยากาศยังไงในการทำงานที่พลอยบอกว่าเวลาช่วงที่พลอยคิดงานเนาะทุกอย่างคือแบบบรรยากาศรอบตัวในการคิดงานเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวพลอยจะมาแชร์ให้ฟังในคลิปต่อๆไปแล้วกันเนาะสำหรับในคลิปนี้นะคะก็ทุกคนก็น่าจะพอรู้คร่าวๆแล้วแหละว่าแต่ละวันพลอยทำงานอะไรบ้างนะคะแล้วก็ตื่นเช้ามาทำอะไรแล้วก็ช่วงเวลาบ่ายทำอะไรนะคะแล้วก็ในแต่ละเดือนเนี่ยพลอยก็จะมีแบ่งเวลานะคะในการเดินท
างซึ่งแบบสำคัญสำหรับชีวิตพลอยมากๆเลยนะคะถ้ายังไงทุกคนลองดูว่าตรงไหนจะเอาไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเองได้นะคะก็ยินดีมากๆเลยนะคะซึ่งพลอยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็ให้ทุกคนได้รู้แนวทางในการแบบทำงานของพลอยเนาะยังไงก็ตามนะคะเดี๋ยวมาติดตามพลอยต่อใน CEO Talk ในการคุยครั้งหน้าๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้พลอยด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ